ปลาทูก็ได้นะจ๊ะน้องลูกแก้วนั่งเล่นน้ำไม่ถอยเลยตอนนี้เราวางเบ็ดครบแล้วจ้าก็จะมีนู่นนักตกปลาตกอยู่นู่นนะ